สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ อีกแล้วนะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะโอ้สุดอะน้ำมนต์มาเปียกบ่ใช่นะคะมันจะชุ่มๆเย็นเลยน้ำมันก็อยู่ข้างในฝนตกหนักมากเลยนะคะน้ำมนต์ก็เลิกโรงเรียนมานะคะเพื่อนก็ยังกลับไม่ได้นะคะติดฝนนะคะโอ้ยตกหนักคักอะไรนะคะพี่น้องคุณนะพายุเข้านะคะอย่างนี้ต้องไปทำหลีแล้วนะคะต้องไปทำที่ดักปลานะคะดูนะคะโอ้โหทั้งฝนทั้งลมนะคะฝั่งทางนี้ก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะคะตกนะมืดมาก็เอาเลยนะคะเหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานก็มืดมาก็กระหน่ำลงมาเลยนะคะหนาวแล้วน้ำมนต์ก็เพื่อนมาเล่นด้วยนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะกลับยังไม่ได้นะคะปกติก็จะให้พ่อมารับนะคะแต่พ่อก็คงติดฝนมาไม่ได้นะคะก็เลยมานั่งเล่นนะคะกับน้ำมนต์รออยู่หนาวแล้วโอ้ฝนตกน้ำท่วมหน้าบ้านป้าตาอีกแล้วดูน้ำนะคะเหมือนเมื่อวานเลยนะเมื่อวานก็ตกแบบนี้นะคะเมื่อวานตกไม่นานเท่าไหร่นะคะวันนี้โอ้สุดยอดนะคะนี่นะคะน้ำท่วมนาเลยนะคะคราวนี้ตอนดำนาน่าจะมีฝนแบบนี้เนาะเราก็จะได้ดำนาเสร็จนะคะรอแล้วรอเล่านะคะกล้าจนบั้งหมดจนเท่าหมดนะคะพอเราดำกล้าแก่มันก็ไม่แตกกอให้นะคะเนาะข้าวมันก็จะไม่แตกกอนะคะคือเราใส่3 ต้นมันก็จะได้แค่3 ต้นนะคะไม่เหมือนกล้าอ่อนนะคะถ้าเราดำกล้าอ่อนมันก็จะแตกจะงอกนะคะเป็นกอใหญ่นะคะลมด้วยนะคะไม่ใช่มีแต่ฝนนะคะทั้งฝนทั้งลมนะคะพักขึ้นอ๋อมันอยู่ข้างล่างบ่ ป้ามาลู่เด้อดันโอ้มันดึงออกมันอยู่ทางใต้เนาะหนาวควายนะคะชอบเลยฝนตกนะคะพาวัวไม่ได้นะคะฝนตกต้องรีบหลบเลยน้ำมนต์ปลาพี่นุฝนตกใส่ไหมปลาพี่นุอ่ะฝนถูกไหมเดี๋ยวมาดูปลาบ่าวนุก่อนนะคะอ๋อน้ำมันไม่ถึงเนาะมันไม่กระเด็นใส่นะคะมันก็ชายคาก็อยู่ไกลอยู่นะคะไม่เป็นอะไรนะคะลุงเสือเอาบัวมาเป็นบัวดอกสีม่วงนะคะสวยเลยนะคะเดี๋ยววันหลังก็ลุงเสือจะไปเอาให้ป้าแตนนะคะให้ป้าแตนเอาไปปลูกใส่โอ่งนะคะที่อยู่จำปาดงนะคะวันนี้ก็ว่าจะไปแต่พอดีนะคะเพื่อนเราไปธุระนะคะที่ไปธุระที่พังโคนนะคะพอดีว่าจะไปจ่ายเงินนะคะไปเสียเงินค่าโอนทะเบียนเล่มรถนะคะแต่พอดีธนาคารธนาชาติไม่มีนะคะที่พังโคนนะคะมีแต่ที่สกลนครมันก็ไกลไปนะคะภาษาก็เลยโทรติดต่อพนักงานสินเชื่อนะของธนาคารใหม่นะคะเขาก็เลยถามภาษาว่าปกติป้าเสียงวดนะคะปกติเราเสียงวดแบบไหนที่ไหนนะคะภาษาก็เลยบอกว่ามีบัตรนะคะภาษาก็เลยบอกว่ามีบัตร
ใช้บัตรเสียนะคะไปเสียอยู่เซเว่นนะคะเขาก็เลยบอกภาษาว่าให้ภาษาใช้บัตรตัวนั้นนะคะบัตรที่ภาษาจ่ายงวดนะคะให้ไปเสียได้เลยที่เซเว่นนะคะก็พอดีเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปถึงสกลนะโอ๊ยตาเหลืองพี่น้องพอดีเราก็ไม่ต้องไปถึงสกลนะคะก็เลยกลับมานะคะ ก็พอดีเนาะไปซ่อมแอร์นะคะโอ้ยหมดไป4,000เลยนะคะหมดเลยนะคะกระเป๋าเบาเลยภาษานะคะโดนไป4,000นะคะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนหม้อใหม่นะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็แอร์มันก็ไม่เย็นนะคะก็จำเป็นนะคะมันจำเป็นเนาะเราขี่รถนะคะขับรถต้องมีแอร์นะคะไม่มีแอร์มันก็จะไปไม่ได้เนาะมันร้อนนะคะเราจะเปิดกระจกก็เวลาฝนตกเนาะเวลาฝนตกเวลาอะไรเราก็เปิดกระจกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องเสียนะคะมันก็ต้องเสียน้ำท่วมหน้าบ้านภาษาอีกแล้วน้ำมนต์นะคะพากันนั่งคุมผ้าห่มนะคะรอพ่อมารับนะคะควายนะคะก็โอ้ถูกใจเลยนะคะควายจะชอบนะคะเวลาฝนตกนะถ้าวัวไม่ได้เลยนะวัวต้องรีบนะหาร่มนะคะถ้าฝนตกนะก็พอเลยมาแวะตลาดซื้อไก่ให้บ่าวนุนะคะบ่าวนุสั่งให้ภาษาซื้อไก่นะคะว่าจะมาทำไก่ใต้น้ำนะคะแต่ไม่รู้จะได้มาทำหรือเปล่านะคะฝนตกนะคะวันนี้เนาะไม่รู้ก็น่าจะค่ำๆนะคะถามบ่าวนุว่ามาทำตอนไหนนะบ่าวนุก็บอกว่าค่ำๆนะคะโอ้ฟ้าเลื่อมต้องรีบเข้าในบ้านก่อนแล้วนะคะร้องด้วยนะคะยังไม่ครบ8เลยนะคะเดี๋ยวรอให้ครบ8ก่อนนะคะอีกนิดนึงนะคะมายืนหลบในบ้านก่อนมันยังไม่ถึง8เดี๋ยวแป๊บเดียวน้ำมนต์กลัวบ่ใกล้แล้วน้ำท่วมหน้าบ้านแล้วเห็นไหมนั่นใกล้ท่วมบ้านครับท่วมบ้านน้ำมนต์จะไปนอนที่ไหนนี่ตอนแรกบ้านมันไม่ได้ที่นี่ครับผมได้ที่นี่แล้วโอ้น้ำท่วมแล้วนะคะน้ำมนต์บอกน้ำท่วมบ้านแล้วนี่นะคะเมื่อวานก็ท่วมนะคะหน้าบ้านนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะต่ำนะคะหน้าบ้านตรงนี้มันจะต่ำเนาะว่าพอดีมันก็จะไหลลงไปนู่นนะคะไหลลงไปทุ่งนานะคะไหลลงไปสวนยางนะคะเศร้าแล้วรถลุงเสือก็จอดอยู่กลางเดินเลยนะคะมาจอดไว้ข้างในไม่ได้นะคะหนูนะคะสาเหตุก็หนูนะคะเข้าไปแทะไปเล่นนะมันก็เลยทำให้หม้อน้ำนะคะหม้อน้ำยาแอร์รั่วนะคะซึมนะคะก็เลยต้องได้เปลี่ยนใหม่นะคะหมดไป4,000เหนาะเลยนะคะก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนุหลานทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ